อุ่นเครื่องกันนี่แหละช่วงเวลาที่ฉันจะเฉิดฉายภายใต้แสงเจิดจ้าเงามืดย่อมไร้เขี้ยวเร้นซ่อนเมื่อจันทราอับแสงราตรีสุริยาจักสาดส่องของทิวาดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กลับสู่สมดุลแล้วถ้าอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็คงดีฮาติดวงอาทิตย์ยังไม่ร้อนแรงเท่ากับเจตจำนงของฉันชักดาบออกมาดวลกันตัวต่อตัวมาอุ่นเครื่องกัน